ดีค่ะชื่อฟีน่าค่ะวันนี้มาส่งกันบ้านแม่หญิงค่ะวันนี้หนูจะมาบอกถึงการพากย์นะคะ ซึ่งหนูจะมาพูดถึงพี่แยมค่ะเขาพากย์เสียงด้วยรูปแบบแนวการ์ตูนค่ะแล้วก็การใช้น้ำเสียงก็ตามตัวละครก็เทคนิคพิเศษ เทคนิคพิเศษเขาก็จะแบบวอร์มปอดวอร์มเสียงก่อนพากย์แล้วก็พากย์บ่อยๆแล้วก็เขาก็มีการตัดต่อที่ดีค่ะแค่นี้ค่ะก็แล้วก็มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยค่ะไปต่อกันเลยค่ะต่อไปนะคะคือด้อม One Piece ค่ะ มาอันดับที่3เลยนะคะด้อมนี้ลองทำเสียงหัวเราะของตัวละครทุกตัวหน่อยได้ไหมคะทำไม่ได้แน่ๆนะคะเอาแค่บางตัวได้ไหมบางตัวแบบบางตัวเอาแค่บางตัวแล้วกันนะคะหมอนี่มันหัวเปลืองอยู่แล้วรับรองจูงจมูกได้ง่ายเลยไม่ได้ร้องไห้หรือหัวเราะเนี่ยฟังเสียงไม่ได้จริงๆอย่าลืมเป็นแฟนวันที่ตลอดไปนะครับเขาตั้งค่าหัวมาตั้งแต่8 ขวบแล้วล่ะฉันต้องใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆมาตลอดที่เพิ่ง